สุดทึ่งเต่าทะเลกว่า 600,000 ตัวแห่วางไข่บนชายหาดอินเดียสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนและนักสิ่งแวดล้อมโดยปีนี้ทำลายสถิติปี 2566 และ 2567 NDTV และ Hindustan Times รายงานว่าเมื่อวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์เต่าย่าซึ่งเป็นเต่าทะเลพันธุ์เล็กที่สุดในโลกมากกว่า 641,000 ตัวได้แห่มาวางไข่บนชายหาดรัฐโอริสาทางตะวันออกของอินเดียซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกปีที่เรียกว่าอารีบาดาในช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมโดยเต่าย่าจำนวนมากจะว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นระยะทางไกลกว่า 9,000 กิโลเมตรเพื่อมาวางไข่ตามชายหาดรัฐโอริสาซึ่งเป็นจุดที่แม่น้ำรูชิกุนยาและแม่น้ำเทวีมาบรรจบกันซึ่งเจ้าหน้าที่อินเดียเผยว่าจำนวนเต่าที่มาวางไข่ปีนี้ได้ทำลายสถิติของปีที่แล้วและปีก่อนหน้านี้2 ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ 637,000 ตัวซึ่งกว่าฤดูวางไข่จะหมดลงคือช่วงสัปดาห์แรกของมีนาคมจำนวนเต่าก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 700,000 ตัวโดยปกติแล้วเต่าย่า1ตัวจะสามารถวางไข่ได้ราว 120 ถึง 150 ฟองโดยใช้ระยะเวลาในการฟัก 45 ถึง 50 วันซึ่งเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมอินเดียชี้ว่าเต่าย่าเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการรักษาระบบนิเวศทางทะเลด้านเจ้าหน้าที่ยามฝั่งอินเดียได้ออกมาตรการป้องกันพื้นที่วางไข่ของเต่าย่าทันทีโดยมีคำสั่งให้จับตาและตรวจเข้มเรือประมงในพื้นที่ใกล้เคียงโดยล่าสุดได้สั่งให้เรือประมงประมาณ150 ลำเข้าเทียบท่าแล้ว